ไปมิชลินโอ้ได้มิชลินไอเหลืองนี่ยืน AFK เลยเหรอวะน่าAFK เดี๋ยวเขาจะเปิดอันติแล้วเขาจะใช้ของที่โกง เพื่อนเรากำลังไปขุดลักกี้บ็อกครับ เพื่อนมันมีกี่วินเดอร์ เขาขุดลักกี้บ็อกรับก่อนนะเพื่อนวู้ โอ้ยทำไมกิ๊ก วู้ มันว้าเขาไม่ตาย เพื่อนเองดูเขาดิโคตรตึงดูดาบดิทำไมทีมเราแบบปัญญาอ่อนสุดเลย ดาบโคตรและแล้วไม่เท่าไหร่อะเพื่อน เยอะอยู่นะโอ้ยปัญญาอ่อนเหมือนกัน นายไปเก็บเพชรนายไปเก็บเพชรให้หน่อยได้ไหมเพื่อน ด้วยแต่ว่ามันสามารถว้าเราไปตกตายได้เลย โคตรเท่โอ้ยไอ้เขียวนี่มันก็มีดาบเลย โอ้โหไกลเนี่ยโบราณมาอยู่ที่จริงเฮ้ยนี่เขาเป็นชาวล็อกแล้วก็ อะไรเพื่อนไหนโอ้โหเท่อะโคตรเท่อะ มันสามารถโจมตีคนอื่นได้ด้วยนะ ไปะเขาไม่อยากเสียอาวุธนี้เลยอะโคตรเท่ บางครั้งไม่เห็นเขาแล้วเห็นไปดู เพื่อนเขาต้องเดินกลับโคตรห่วยแตก เด็กมันตีด้วยนะนี่ตีติดรอยมันจะตีติดรอย เพื่อนเขาได้ปืนมา อาจารย์โป้ ไม่ต้องมาละเชฟโบ อาจารย์โป้อาจารย์โป้ โอ้ยเพื่อนเขาถูกแบ็คโคเพื่อนมันมีคนบุก เพื่อนเร็ว โอ้ยได้อาวุธโหดแต่กับมันตายโอ้ยไม่เจ็บโบโบจังเลยเนี่ย ยังไงเขาข้ามได้หนึ่งสวยไม่สวย โบ มันกำลังจะอุดถามมันเร็วๆกัน ติดได้โบมันสามารถทำทุกอย่างได้มันอยากฆ่าใครมันฆ่าได้เกือบ เราต้องสร้างบล็อกกันทีก่อน ก็ตัดก็ ขยะ โอ้ยใครก็ฆ่าเลยใช้ยินดูโปรวาร์ปมึงอยากเล่นโปรมึงก็เล่นไปดีนี่มาใช้แต่คนอื่นเออ โอ้จริงแล้วไม่ได้นะ ไม่ได้การละ น่ารักอ่ะ เมื่อกี้ศัตรูมันต้องจะทักวางฐานเรา นี่แบตเขาจะหมด ไม่นะเดอะแบกเราจะแบตหมดแล้ว ก้อนใหญ่เหี้ยเลย แนะนำเพื่อนชัดไปเล่นไป โอ้ว้าวจบนักเรียน
าโป้ราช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 าโป้ เฮ้ยเพื่อนเขาได้วุฒิถนัดแล้ว เขามีโอกาสชนะ100%เพื่อนเขาได้ลูกโอ้ธนูโคตรโกง ก็ได้ของรับของดีมา เพื่อนเขาได้ธนูโกงเพื่อนดูดิเพื่อนเขาได้ธนูโกง เอ้ากูตกตา ต ย อนแรกเขามี7โลบัคตอนนี้เขาเหลือ0โลบัค ทำไมอ่ะทำอะไรหมด ตายเนี่ย เขาใช้เงินคุ้มไปหน่อย โอ้โหทีมไม่ทำอะไรเลยนอกจากอยู่แต่ฐานให้อยู่แต่ฐานมันจะกากเลย สมน้ำหนี่ อย่าอยู่แต่ฐานไม่ช่วยเลย เขากำลังใช้นกให้มีประโยชน์อยู่ นี่ไอ้ แล้วเขา นี่ ก็กำลังจะไปหานายไอ้ฐานหน้าโงู นะสีเขาอยู่สีเขาอยู่สีอะไรอายุนะ เอ่อสีอะไรวะเดี๋ยวชื่ออะไรนะแมนดูเดี๋ยวดูชื่อดีเองดู เอ่ ชื่อ อ มันหลบได้ เน่ระวังอย่าเข้าไปใกล้ไอ้นั่นมันเล่นปืนเชื่อเขามันเล่นปืน ทำไมมันไม่ขึ้นวะ เนี่ยเห็นไหมมันเล่นโปรเนี่ย มันไม่มีวันตาย แล้วมันสามารถดูดของเข้าที่ตัวเองได้โดยที่มันไม่ได้จับเลยนะ มันเล่นโปร เขาเอง โอ้ทำได้ไงเนี่ย What the heck นี่ มันไม่ใช่โป มันคือโปรแกรมโกงเนี่ยบนตีนนี่อยู่นะ ไม่เข้าเลยไม่เข้าเลย บอกเข้าเลยรีบบอกเข้าเลย เนี่ย เขา มัน ไป จะ บ ใช้ วกกับโปเนี่ยนะเขาไปบวกกับคนใช้โปรแกรมโปเนี่ยนะ เนี่ยมันถึกมากอ่ะ ไหวเหรอ ดูเห็นมันสะท้อนได้ มันได้ดาบโกงแล้ว มันมีอยู่แล้ว เพื่อนมันกำลังขุดเตียง เขาไม่ยอม มันจะสู้ให้ตายขนาดนั้นฉันก็ไม่ยอมให้ฐานแกไปหรอกไอ้โง่ โง่พ่อมึงอะอย่าโง่ไอ้เหี้ยตีคนใช้โปรแกรมโกงมันจะใครมาจะโง่ล่ะมึงไอ้โง่ เอ็งอะว่าคนอื่นอะว่าโง่ แม่ มามู่มัน หมาหมู่หมาหมู่ มันไม่อะไรวะเดี๋ยวอะ เขาน่าจะดีเพราะว่าเขาเลิกเพราะว่าเขาน่าจะโดนรีโพสต์ เพื่อนเขาตายแล้วแมน เพราะว่าเขาน่าจะโดนรีพอร์ต เพื่อนเขาตายแล้วอะ ไอ้เก็บหน้านี่มันเหมือน แล้วเขาก็เกรียนพวกนายได้สำเร็จ ไม่อันนั้นนายไม่ได้ทำเขารู้ ไม่ต้องโกหกหรอกเพื่อน ทำไมอ่ะเขาใช้อีกรหัสหนึงไง ไม่เชื่อ รหัสปะโอไง ไม่เชื่อ พ่อมึงอะ เอ็งไม่ได้มาสู้กับพวกเราเอ็งยัง ไม่ ไม่รู้ เชื่อ จัก ก็ เล ไม่ ย ต้องเชื่อไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อ ยังไงร้านนั้นเองก็เข้าตามพวกเราไม่ได้ยังไงนายก็เข้าตามพวกเราไม่ได้เซฟอร์แมนซีซั่น2 ใช้อีกรหัสดูก่อน ชายแข็งเก่งเอ็งถูกเล่นแล้วเพื่อนอะ เขาใช้ในการกดโฟโล่เขาลอยนะด้วยการกดโฟโล่ เล่นโปรอีกแล้ว